รถไถนะครับบางคนก็ไม่เคยขับครับก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องได้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะครับอย่างเช่นมีคำถามนี้สอบถามเข้ามาว่าต้องใช้ผาน5หรือผาน6ครับถึงจะตัดใจจากเขาได้เลือกไม่ถูกเหมือนกันครับเพราะถ้าไถผาน5ได้ดินก้อนใหญ่แต่ก็ไม่ทำให้ได้ใจของเธอหรอกครับหรือถ้าไถผาน6ได้ดินก้อนเล็กแต่ก็ไม่ใช่สเปคของเธออยู่ดีครับสุดท้ายก็ยอมให้